เจ้าหน้าที่อปปรทุกท่านทุกนายครับที่มารักษาการสถานการณ์ครับอดใจรอสักครู่นะครับหลังจากที่เทคซาวเสร็จแล้วนะครับถ้าตกประมาณนี้นะครับถ้าไม่หนักไปกว่านี้ทางผมทุกนิดเปิดทำการแสดงได้แน่นอนครับว่าจะพี่น้องจะดีจากกันเด้อออกมาต่างคนทั้งกันเด้อพี่น้องเด้อและท่านใดที่ยังพอมีเวลานะครับที่กองบริการนะครับเราก็ยังมีการทำบุญอยู่นะครับท่านใดที่ยังพอมีเวลาก็เชิญร่วมทำบุญได้ครับและท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานของผมรุ่นมิตรเรามีเสื้อแฟนคลับจัดจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีเหลืองนะครับสีแดงนะครับนี่คือเสื้อแฟนคลับของผมรุ่นมิตรสนใจเราสักครู่นะครับหลังจากเทคซาวเสร็จแล้วถ้าผลไม่หนักไปกว่านี้ทางผมรุ่นมิตรเปิดทำการแสดงหลังจากที่ท่านเจ้าภาพกล่าวเปิดงานนะครับขอบคุณครับ
ธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทีมงานลูกทุ่งหมอลำทำผลทุกฤทธิ์ขอนำบทเพลงส่งพระเจริญเพื่อน้อมนำนึกถวายอาลัยแด่องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ด้วยกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ดีกว่าเขานั้นคงแน่นายเป็นนักลำพามันเกี่ยวยานึกไว้ทุกคืนวันเกี่ยวกันยิ่งกันของตาไปได้ไม่มีทางที่ทางตาคนมีรถแน่ไอ้คนก็พูดนี่ก็พูดมีมือที่ลูกตานอนน้ำตาคนมีกันคนเลยไม่ห่วงไม่นึกไว้แล้วแหละเดียวกับว่าจะตัวเดียวทำให้คนมีเราหมดตัวไม่เราหมดคนใจคนก็เดียวตาครับประกาศนะครับจากทางเจ้าหน้าที่นะครับ ท่านบอกว่าขอร้องให้กลุ่มน้องๆนะครับที่เต้นอยู่หน้าเวทีนะครับ ช่วยมาเต้นตรงตู้ลำโพงก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านหลังนะครับ มาวันละก็บ่ได้ใจนางว่าแค่ลงดังขนาดที่นางไม่บอกได้เฮ็ดที่ปานใดเฮ็ดที่ปานใดเจ้าก็บ่มัวซาย้อนต้องการใจเจ้าของเขาบ่เคยมองอย่างจ้าก็บ่อยากไกลมันเจ้าหลายมันเจ้าหลายได้ยินบ่รอเจ้าอยู่แต่คำแค่ส่งมอบความสุขด้านหน้าเวทีกับพระเอกหนุ่มนางเอกสาวแสนสวยครับต้นยุ่นชัยน้องแหม่มกฤษณีครับ
เ